เราอยากกดเป็นเลขหลักร้อยก็ได้มาตรงนี้ก่อนแล้วก็กดรีเซ็ตแล้วกดเลขร้อยหลักร้อยคือตรงนี้นี่นะครับหลักร้อย560แล้วก็กดหลัก10ก็คือหลักร้อยก่อนหลัก10แล้วก็หลักหน่วยแล้วก็รอ3 วินาทีลำดับที่564ค่ะนี่ก็ได้เหมือนกันหลักร้อยก็เรามาดูก่อนดูก็คือตัวนี้ดูค่าก่อนมันอยู่ที่4ครับแล้วก็ทีนี้เราจะมากดหลักร้อยก็คือตรงนี้หลักร้อยลำดับที่102ค่ะลำดับที่202ค่ะลำดับที่252ค่ะนี่ก็ได้เหมือนกัน A ก็ได้เหมือนกันดูค่าก่อนแล้วก็หลักร้อยอย่างนี้ก็หลัก10ก็หลักหน่วยลำดับที่